สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารเกาหลีมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูซุปกิมจิทะเลนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะรสชาติก็จะออกแบบเผ็ดๆแบบแต่ก็เผ็ดไม่มากเนาะเพราะว่าเราใช้แบบพริกเกาหลีอย่างเงี้ยจะไม่เท่าพริกไทยถ้าใครสนใจทำเมนูนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำซุปกิมจิทะเลกันเลยค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะก็จะมีพวกซีฟู้ดนะคะเป็นกุ้งปูปลาหมึกแล้วก็หอยลายค่ะผักกาดขาวเห็ดเข็มทองต้นหอมญี่ปุ่นหอมใหญ่สไลด์กิมจิเต้าหู้อ่อนสาหร่ายซอสโคชูจังพริกป่นเกาหลีซอสถั่วเหลืองเกาหลีค่ะไข่ไก่ผงฮอนดาชิน้ำตาลทรายน้ำเปล่าค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูซุปกิมจิทะเลกันค่ะอันนี้แนนเอาน้ำเปล่านะคะใส่หม้อแล้วก็ต้มให้เดือดค่ะทีนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปอันนี้เป็นซุปเป็นผงฮอนดาชินะคะจะออกแบบญี่ปุ่นหน่อยช่วยแบบเพิ่มรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมให้ตัวซุปของเราแล้วก็ตามด้วยซอสพริกโคชูจังค่ะน้ำตาลทรายค่ะนี่เป็นซอสถั่วเหลืองเกาหลีนะคะหรือว่าถ้าหากใครหาไม่ได้ก็เป็นโชยุก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ผงพริกป่นเกาหลีจะช่วยเรื่องสีแล้วก็ให้มันข้นขึ้นหน่อยตามด้วยนี่เลยกิมจิค่ะหอมใหญ่ผักกาดขาวนะคะต้นหอมนี่น่าใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ใส่ต้นหอมไทยก็ได้ค่ะเดี๋ยวพอน้ำเดือดนะคะเราก็จะใส่พวกซีฟู้ดลงไปพวกทะเลลงไปนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทีนี้เราก็ใส่พวกอาหารทะเลลงไปนะคะหอยลายอันนี้เน้นเครื่องปูม้าค่ะจริงๆถ้าเราทำในหม้อต้มหม้อสีดำที่มันจะแบบเสิร์ฟมาอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะปลาหมึกแล้วก็กุ้งค่ะทีนี้เราก็จะปิดฝาต้มให้เดือดต่อไปแล้วก็สาหร่ายวากาเมะค่ะเต้าหู้ขาวค่ะเป็นเต้าหู้อ่อนนะคะเต้าหู้นิ่มๆก็เห็ดเข็มทองใส่ไปเลยตามชอบเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หดแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะแล้วก็ต้มให้เดือดอีกทีแค่นั้นแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะอันนี้เราก็จัดใส่ชามแล้วนะคะอันนี้ถ้าหากใครมีอย่างที่แนนบอกก็คือหม้อไฟหรือว่าหม้อหินเนี่ยใส่เอาไว้มันจะช่วยเก็บความร้อนนะคะมันจะทำให้ร้อนนานแล้วก็ใส่ไข่เนี่ยเดี๋ยวสักพักมันก็จะสุกเองโอเคหรือว่าจะใส่ในหม้อเลยก็ได้นะคะอันนี้แนนมาโชว์ให้ดูก่อนเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซุป
กิมจิทะเลนะคะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ